เราต่างเคยรู้สึกสุขและทุกข์แต่เคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้ยังไม่ใช่กิเลสที่แท้จริงแล้วอะไรคือตัวการกันแน่จะใช่ดวงจิตที่ฝรั่งเคยถึงกับนำแก้วไปครอบหัวคนตายเพื่อหวังจับให้ได้คาหนังคาเขาหรือไม่ธรรมเทศนากันนี้จากหลวงปู่เทศจะพาเราไปค้นหาคำตอบและเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของความทุกข์ซึ่งซ่อนอยู่ในใจของเราทุกคนตอนนี้ไปจะแสดงถึงเรื่องกายของเก่าเหมือนกันแต่หากที่จะดานลงไปอีกก็กายคือตัวคนเรานี่นะเป็นที่ตั้งของธรรมทั้งหลายรวมอยู่ในแห่งเดียวนี่หมดเบื้องต้นก็คือรูปธรรมนามธรรมก็เรียกว่าธรรมอยู่แล้วที่อธิบายในเบื้องต้นที่เรียกว่าธาตุสี่ก็คือตัวของเรานี่แหละไม่ได้เกี่ยวเนื่องถึงเรื่องจิตเป็นธาตุล้วนๆเป็นของเดิมแท้ๆทีเดียวธาตุสี่ต่อมาแสดงทั้งเรื่องขันธ์ห้าเอาจิตเข้าไปผสมเข้าอีกในกระดูกไม่ให้ทิ้งหลังอีกคือรูปกับนามต่อมาก็มาแสดงถึงเรื่องอายตนะคือรูปกับนามอีกอาจแสดงถึงเรื่องอายตนะภายนอกภายในอย่างละหกเป็น12อันนี้ต่อมาก็แสดงถึงเรื่องธาตุ18อายตนะภายนอกภายในอย่างละหกเมื่อภายนอกกับภายในผสมกันเข้ากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าวิญญาณธาตุตกลง36เป็น18ที่อธิบายมาแล้วนี่หัวข้อจดจำไว้เพียงย่นย่ออันนี้แหละที่จะแสดงต่อไปก็ไม่ใช่อื่นไกลตัวรูปกับนามนี่แหละให้เกิดเป็นสัจธรรมคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็ได้แก่รูปกับนามนี้เพราะรูปกับนามนี่แหละกระทบกันเข้าจึงเป็นเหตุให้เกิดกิเลสเช่นตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าวิญญาณแล้วพอเกิดความรู้สึกขึ้นก็เกิดเวทนาคือสุขบ้างทุกข์บ้างเรียกว่าทุกขเวทนาทุกขเวทนาหรือที่เฉยเรียกว่าอุเบกขาเวทนาทั้งหมดนี่แหละถ้าหากว่าเราจะพิจารณาดูแล้วนะถ้าจับต้นตอหัวข้อเบื้องต้นได้อธิบายตั้งแต่ธาตุมาขันธ์อายตนะอินทรีย์ธาตุเวทนาเท่าที่อธิบายมานี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องกิเลสได้ค่ะนี่เรื่องนี้ยังไม่มีกิเลสเลยสมมติว่าเราไปเห็นตัวของคนเราเพียงแต่สักว่าธาตุกิเลสไม่จะเกิดขึ้นตรงไหนแล้วค่ะนี่ลองคิดดูดิยังไม่มีกิเลสอันนี้เราพูดถึงเรื่องขันธ์คือว่ารูปอย่างที่ว่าคือธาตุสี่ก็ยังไม่มีกิเลสเมื่อเราไม่เห็นตัวของคนเราแต่ละคนละคนหรือเห็นตัวของเรานี่แหละเป็นเพียงสักว่าธาตุสี่กิเลสเป็นยังไม่ทันมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาคือความเสวยสุขทุกข์ไม่ได้กัดเป็นกิเลสยังไม่ทันมีตัวกิเลสขึ้นมาสุขก็สักแต่ว่าสุขทุกข์ก็สักแต่ว่าทุกข์อุเบกขาก็สักแต่ว่าอุเบกขาสัญญาคือความจำมันก็ไม่ใช่กิเลสจำจริงต่างๆได้มันก็สักแต่ว่าจำสังขารคือความปรุงความแต่งก็เรื่องหน้าที่ของมันปรุงมันแต่งมันก็ไม่ใช่กิเลสอีกเป็นชื่อของจิตที่มันปรุงมันแต่งไม่ได้พูดถึงเรื่องกิเลสวิญญาณคือความรู้สึกก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องกิเลสเหมือนกันพูดถึงเรื่องอินทรีย์คือว่าตากระทบกับรูปก็สักแต่ว่ารูปตาก็สักแต่ว่าตามันสำหรับที่กระทบกันเท่านั้น
เกิดความรู้สึกขึ้นกับชักจะบอกรู้สึกแล้วก็แล้วไปอันนี้ก็ยังไม่ได้จัดเป็นตัวกิเลสอันนี้พอเกิดความรู้สึกขึ้นแล้วมันเกิดเวทนาแล้วกันมีสุขมีทุกข์บ้างหรือเฉยๆบ้างก็ยังไม่ได้จัดเป็นกิเลสโดยเฉพาะลองคิดดูสิครับนี่เรื่องที่อธิบายบรรยายมาทั้งหมดแยกออกเป็นสัดเป็นส่วนให้รู้หน้าที่ของแต่ละอายตนะหรือแต่ละเรื่องของมันยังไม่ได้จัดเข้างบกิเลสทั้งหมดเรื่องที่อธิบายมานั้นยังไม่ได้จัดเข้างบกิเลสตรงที่มันจะเกิดกิเลสมันเกิดเวทนานี่นะตอนที่ว่าตะกี้คือความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีหรือไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดีถ้าสุขแล้วเกิดความพอใจความชอบอกชอบใจแล้วก็อยากได้เรียกว่าตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากได้ที่เรียกว่าตัณหานั่นแหละตัณหาตัวกิเลสภาษาที่เราพูดกันกับความง่ายๆพูดกันง่ายๆตามภาษาสามัญทั่วๆไปจะเรียกว่าตัณหาคือว่าพูดกันภาษาง่ายๆกันนะคือมันหาได้พัดตันคือมันหนีหนทางไปตันนั่นก็เลยหาคือมันปิดแต่ก่อนเนี่ยคืองมหมายความว่าเราปิดแล้วก็งมคือเราปิดประตูบ้านเรือนเนี่ยมันมืดนั่นไม่มีทางออกแล้วก็งมอันนั้นเรียกว่าตันแล้วก็หานี่อีกอย่างหนึ่งเราจะเรียกว่าหาแล้วก็ตันกลับคำก็ได้หาไปเท่าไรนี่จะปิดจึงเรียกว่าหาตันไม่มีทางออกปิดหมดทุกด้านทุกทางหาไปเถอะจะหาได้ก็หาไปเถอะอย่างที่เราหากันอยู่ในโลกวันนี้ใครๆก็หาไปเถอะหาแล้วก็ปิดตนเองทั้งนั้นออกไม่ได้สักคนเดียวพระพุทธองค์ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าการอยู่ในโลกเรื่องตัณหากับหาตันทั้งนั้นพระพุทธองค์ยังยอมสละในทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสละเลยเปิดหนทางไม่หาไม่ตันนะครับเปิดหนทางออกได้เหตุนั้นว่ากิเลสมันเกิดตรงนี้เกิดที่ตรงตัณหาออกจากเกิดจากเวทนานี้พอเวทนาสุขมันก็ชอบใจแล้วก็อยากได้สุขนั้นต่อไปทุกข์ไม่พอใจก็เลยไม่อยากเหลียวแลในเรื่องทุกข์นั้นเกิดโทมนัสขัดแย้งเฉยๆก็โง่ซึมไม่มีความคิดนึกรู้สึกเลยโง่ซึมนี่กิเลสมันเกิดตรงนี้ตอนนี้ไปพูดถึงเรื่องกิเลสได้ยืดแยะตัณหาแล้วก็เกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มืดตื้อละกันยึดในสิ่งใดก็มืดในสิ่งนั้นท่านยังพูดอธิบายถึงต่อไปถึงเรื่องความไม่รู้คือตัววิชามันไปนู่นมันยืดยาวเป็นสิ่งที่ไม่รู้คือไม่รู้ตามเป็นจริงเรียกอวิชชารู้เหมือนกันแต่ไม่ใช่รู้ของจริงอย่างเราสามัญรู้กันทั่วๆไปเงี้ยรู้สุขรู้ทุกข์เหมือนกันรู้ดีรู้ชั่วเหมือนกันรู้หยาบรู้ละเอียดรู้สว่างรู้มืดรู้เหมือนกันรู้หิวกระหายอย่างโน้นอย่างนี้มีเหมือนกันรู้เหมือนกันรู้แบบนี้นั่นรู้อยู่ในวงของความปิดปกปิดเข้าหลักที่ว่าหาตันและหาตันหาไม่มีทางเปิดรู้วนเบียดอยู่ทันจึงว่าตัวที่ไม่รู้อันเนี้ยไม่รู้ตามที่จริงเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยสืบเนื่องกันไปยืดยาวถ้ารู้จริงคือรู้ละเรียกว่ารู้แล้วเปิดหนทาง
รู้แล้วไม่ได้ปิดมันเลยสว่างเห็นแจ้งตามเป็นจริงเมื่อเห็นแจ้งตามเป็นจริงสิ่งนั้นมันก็หมดสงสัยอย่างเราเห็นจริงใดก็ตามเถอะถ้าเห็นจริงเห็นแจ้งตามเป็นจริงหมดสงสัยในเรื่องนั้นไม่อยากดูอีกถ้าเห็นยังไม่ทันแจ้งนะไม่ทันจริงเห็นพอมัวแล้วก็อยากดูแล้วไม่รู้แล้วรู้รอบเป็นสักทีแต่เห็นอะไรก็ตามเถอะถ้าเห็นยังไม่ทันรู้ยังไม่ทันหายสงสัยนั่นเรียกว่ายังไม่ทันรู้แจ้งเห็นจริงพูดกันหยาบๆคล้ายๆเงี้ยเอาสมมติว่าคนเห็นกันเห็นคนสวยๆล่ะผู้หญิงเห็นผู้ชายผู้หญิงสวยๆล่ะก็รู้จักว่าเขาสวยเหมือนกันถ้ารู้จักว่าผู้หญิงเหมือนกันก็รู้จักว่าผู้ชายเหมือนกันก็อยากดูไม่รู้จักจบจักจิตอันนี้ไม่ได้ชื่อว่ารู้แจ้งเห็นจิตเกี่ยวกับรู้มัวรู้ฟังอยากรู้ไปอยากดูอยู่เสมอดูไม่รู้จักอิ่มดูไม่รู้จักพอรู้อย่างนี้เรียกว่ารู้ในจำพวกอวิชชาถ้ารู้ตามแบบพระพุทธเจ้าท่านสอนรู้แจ้งเห็นจริงรู้ละรู้จริงเห็นคนเราล่ะสวยผู้ชายเห็นผู้หญิงก็ว่าสวยผู้หญิงให้ผู้ชายก็ว่านี่สวยจริงๆไม่ได้เห็นได้เตียงว่าสวยแบบนี้ยังแท่งพิจารณาถึงความเกิดความดับของคนคนนั้นเห็นว่ามันเกิดมาจะต้องดับมันเกิดมาจากอะไรดังอธิบายได้ในเบื้องต้นธาตุสี่ตัวของคนเราเพียงแต่ว่าธาตุสี่ธรรมดาธาตุนั่นน่ะธาตุดินน่ะดินแดงดินดำดินขาวดินเหลืองมีหมดที่มาเป็นคนมาประดิษฐ์เป็นคนคือธาตุประชุมเป็นคนน่ะจะต้องมีคนสวยคนไม่สวยคนดำคนขาวคนเหลืองมีเหมือนกันกับก้อนขี้ดินเหมือนกับก้อนหินก้อนนั้นอย่างที่ว่าแล้วพิจารณาเห็นอย่างนี้ลองคิดดูหายไม่จะหายสงสัยไหมถ้าเห็นอย่างนี้จะหายไหมเห็นแต่ธาตุดินคือน้ำไฟลมเห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมหายไม่จะหายสงสัยในใจเราคัดอย่างนี้คงจะไม่อยากดูอีกทุกคนเชื่อแน่คงไม่อยากดูต่อไปอีกชัดแล้วค่ะนี่ก้อนจีนก้อนหนึ่งหรือจะพิจารณาซึ่งก็ไปนั้นอีกคนเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อหากินเพื่ออยู่เพื่อกินอย่างเขาพูดกันทั่วๆไปเป็นจริงอย่างว่าถ้าในกินก็อยู่ไม่ได้อยู่ก็จะอยู่ไปกินไม่กินได้เป็นอะไรกระตกหลงก็มาบำรุงก้อนดินเนี่ยก้อนดินก้อนเนี่ยไม่ใช่บำรุงให้เฉยเลยดินที่เขาโป้กันเข้าให้มันโตขึ้นอ่ะมันก็ไม่เหม็นเหมือนกับดินก้อนนี้เลยดินก้อนนี้พอโป้เข้าเท่าไหร่ยิ่งเหม็นเท่านั้นเองไม่ใช่มันหอมไม่ใช่มันปกติธรรมดาโป้เขามากยิ่งเหม็นมากนี่ดินก้อนนี้มันพิษเขาพอเราไปเห็นความเหม็นความสกปรกเครือสุภาพปฏิกูลอย่างที่พากันตรวจกันอยู่อายังโคเมกายโยกายของเรานี่แหละพุทธังฟ้าทัตราเบื้องบนแต่พื้นเท่ามาอโทเกตามสกาเบื้องต่ำแต่ไฟผมลงไปตาจาปฏิยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาประการตาอสุจินโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือไล่ไปที่การนี้เจตาโลมานะขาตันตาตาโจไล่ก็ต้องพูดแล้วว่าในเรื่องของปฏิกูลโสโครกกันเราดูใกล้ๆก็รู้กันทุกวันน่ะเราไม่ได้อาบน้ำชำระเนื้อชำระตัวสักวันหนึ่งเท่านั้นน่ะอย่าไปพูดแต่คนอื่นเลยตัวเราเองก็ยังรู้สึกว่าเหม็นสาบที่ตาอยู่แล้วเนี่ยก้อนดินก้อนนี้มันแตกเพื่อนถ้าหากเราไปพิจารณาเห็นก้อนดินก้อนนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่แล้วใครอยากไปดูต่อไป
ดูชัดแล้วว่ามันเป็นของอย่างนั้นเนี่ยมันก็หมดเรื่องหายสงสัยนี่ควบรู้ของพระพุทธเจ้ารู้เนี่ยรู้เห็นจริงเห็นแจ้งเห็นชัดมันผิดจากความรู้ของโลกที่พากันรู้จึงว่าการรู้อย่างนี้แหละเป็นวิชาที่อธิบายจำแนกแจกจ่ายมาตั้งแต่ต้นมาก็เพื่ออยากจะให้รู้อย่างนี้เองให้เข้าถึงหลักวิชานี่เองแต่นี้จะอธิบายถึงเรื่องวิชาเมื่อรู้ไม่เห็นตามไม่รู้เห็นตามเป็นจริงแล้วมันไม่หมดสงสัยไม่หมดสงสัยก็เป็นเหตุยืดยาวแล้วกันตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาไว้นั่นว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชานี้พูดถึงเรื่องจิตโดยเฉพาะสังขาราก็พูดถึงเรื่องจิตโดยเฉพาะอวิชชาปัจจยาสังขาราเมื่อไม่รู้ตามเป็นจริงแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดสังขารปัจจยาวิญญาณังเมื่อสังขารมีแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดวิญญาณมีแล้วก็เกิดนามรูปจะเข้ามารับขันธ์ห้าของเก่านั่นแหละรูปกับนามของเก่าแล้วก็เกิดอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายอายตนะก็เกิดผัสสะแล้วก็เกิดเวทนาการหาอุปทานไปยืดยาวนี่พูดถึงเรื่องจิตอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดสังขารในเรื่องคำพีในทางพุทธศาสนาท่านว่าถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องอวิชชาตรงนี้คนเราที่จะมาเกิดท่านพูดถึงเรื่องจิตปฏิสนธิจิตขณะหนึ่งซึ่งจะมาเกิดในครั้งแรกจิตที่มันก้าวจากนี้จะไปสู่ก้าวอื่นเหมือนกับก้าวของเรานี่แหละอย่างว่าเรามีคลองหนึ่งเล็กๆกว้างประมาณสักศอกหนึ่งเราเหยียบอยู่ริมฝั่งทางนี้ริมคลองทางนี้แหละเราก้าวจะไปสู่ริมคลองทางนั้นเรียกว่าสนธิคณะจิตขณะนั้นเรียกว่าสนธิคณะคือมันไปต่อกันนะขณะจิตที่จะไปต่อกับฝั่งนั้นเรียกว่าสนธิคณะสนธิคณะนั้นเรามาพิจารณาดูเฉพาะในตัวของเราอย่างนี้ก็แล้วกันอย่างว่าเวลานี้แหละเราทำความสงบเฮ้ยอย่างนี้แหละมีจิตขณะหนึ่งซึ่งมันจะก้าวไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งเช่นได้ยินเสียงแล้วผู้ป้าบสมาได้ยินเสียงแล้วแวบสบายเราอยากไปฟังเสียงนั้นขณะที่มันออกจากความสงบเนี่ยจะไปฟังเสียงที่มันแววเข้ามาในหูนะอันนั้นเรียกว่าสนธิคณะเนี่ยขณะให้จะเกิดนิดเดียวดอกแต่มันเป็นเหตุให้ไปเกิดได้อาการที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่รักษาเป็นอะไรต่างๆไม่มีตนมีตัวขณะจิตอันนั้นแหละที่ไปเกิดครั้งแรกแท้ๆทีเดียวคราวนี้เมื่อไปเกิดในครรภ์นั้นมันมีหลายอย่างเกิดเป็นสัตว์บางพวกเกิดในไข่เช่นเป็นไข่ไก่บางพวกมันเกิดเป็นตัวคือเช่นงัวเช่นควายในสุนัขทุกก่อนนี้เป็นต้นหรือเป็นคนหนึ่งเรียกว่าเกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในครรภ์บางพวกนั้นเกิดพุทธขึ้นมาเลยคือเป็นตนเป็นตัวเข้ามาเลยท่านกล่าวถึงเรื่องพวกเทพทั้งหลายเช่นว่าตายอย่างนี้ไม่ต้องมีพ่อมีแม่หรอกถ้าเกิดเป็นผีเป็นพูดผีปีศาจตกนรกหรือเป็นเทพบุตรเทวดานั่นแหละท่านเรียกว่าอุปปาติกะบางพวกไปเกิดในที่สกปรกโสโครกด้วยประการต่างๆในที่สกปรก
เรียกว่าสังเสสิทะจิตตัวนี้แหละจิตที่มันก้าวไปเนี่ยเป็นตัวแรกที่จะไปเกิดก็ก้าวตัวนั้นแหละถ้าหากผู้มีปัญญารู้เท่าเข้าใจเพื่อนมีปัญญาเจียบแหลมฉลาดตัดไม่ให้จิตตัวนั้นก้าวกายไปคือเรารักษาจิตอยู่ทุกวันเนี่ยพากันทำความสงบไม่ให้มันคืบไปอยู่ด้วยความสงบทำความรู้เท่าอยู่เห็นโทษในเรื่องที่เราจะก้าวไปนะแล้วก็เห็นโทษในการที่เราอยู่ดิเห็นโทษทั้งหน้าทั้งหลังปล่อยวางตรงนี้อันนี้เรียกว่าตัดกระแสจิตไม่ให้มันก้าวไปเกิดอันนี้ขณะจิตเตรียมไปเกิดขณะไปเกิดแล้วค่ะนี่มันไปเกิดมันต้องไปเกิดในธาตุสี่อย่าไปเกิดในคันที่ว่ามันต้องมีธาตุสี่อยู่ในจิตนั้นอธิบายครั้งแรกนั้นท่านอธิบายว่าเกิดจากการะสัมภวธาตุทั้งฝ่ายบิดามารดาผสมกันเรียกว่าการะเห็นของเหลวละเอียดที่สุดปฏิสนธิจิตตัวนั้นน่ะที่มันไปเกาะอยู่ในที่นั้นไม่มีปรากฏเลยต่อจากนั้นมาพอดีมีปฏิสนธิวิญญาณไปยึดอยู่ตรงนั้นแล้วทำคุทธะคือมันแปลสภาพอันน้ำที่เป็นของเหลวๆและของที่ละเอียดนะมาเป็นเหมือนกับน้ำล้างเลือดแล้วก็ต่อแปลจะมาเป็นคณะมาเป็นก้อนเลือดมาเป็นเฟสิคือมาเป็นปุ่มมาเป็นปัจจขาหาแห่งอันนี้ว่าถึงเรื่องปฏิสนธิจิตที่ว่าเกิดมันมาเอาธาตุที่มาเป็นตนเป็นตัวมาปั้นถึงลูกมาเป็นก้อนเป็นกลุ่มขึ้นมาเกิดจากอวิชชาคือความไม่รู้จิตในขณะใดถ้าหากว่าเรารักษาคุ้มครองไม่อยู่ยังเห็นดีเห็นชอบนำอารมณ์ต่างๆอยู่แล้วก็เรียกว่าอวิชชาเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นนี่แหละมันจะต้องไปเป็นอย่างนั้นแหละตามตำราที่เขาพาในสมัยเดี๋ยวนี้นะเขาพากันจับตัวจิตมีหลายอย่างมีสมัยหนึ่งครั้งหนึ่งเขาคิดอยากจะจับจิตมันเป็นตัวยังไงเวลาคนจะตายเขาแก้วมาครอบหัวครอบศีรษะไว้เวลาคนตายเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสีเหลืองลอยไปเขาเลยถือว่าจิตของคนน่ะคือเป็นตัวเหลืองพวกฝรั่งมันอาจจะเป็นแก๊สหรืออะไรหนึ่งซึ่งมันเวลาคนดับแล้วธาตุแต่แค่ว่ามันไม่สมบูรณ์เช่นว่าธาตุไฟมันดับมันเย็นแล้วมันธาตุไฟที่มันดับนั้นมันอาจจะลอยออกไปแล้วมันยังเหลือแต่ความเย็นยังเหลือแต่ธาตุน้ำเพราะฝรั่งเขาอยากเห็นตัวจิตเขาเลยคิดเอาแก้วมาครอบไว้ให้เห็นงั้นก็ถือว่าเป็นจิตจ้ะนานๆนะเข้าก็เลยความเชื่อนั้นก็เลยหายไปเขาหาวิธีที่จะจับจิตถ้าหากจิตมันอยู่ในแก้วแล้วมันไม่ต้องไปเกิดเนี่ยแล้วจะไปเกิดที่ไหนก็เอาใจแก้วไปแล้วก็ไปเกิดใช่ตรงนั้นเลยเอาไปซุกคนในท้องเป็ดท้องไก่ท้องงัวท้องปลาลูกท้องคนแล้วไปซุกไว้ในท้องคนมีคนรวยแล้วก็หมดเรื่องกันไปถ้าหากจับจิตได้อย่างนั้นก็ลองคิดดูสิเรานั่งอย่างนี้แหละหากว่าเราจะเอาแก้วมาครอบมดทั้งทุกคนเนี่ยแหละเราจะออกไปได้ไหมจะออกไปดูกรุงเทพฯไปเที่ยวเมืองนครจันทร์จะได้ไหมก็บอกว่ามีอะไรครอบอยู่อันนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาค้นคว้าในทางพุทธศาสนาท่านบอกจิตไม่มีตัวมันเป็นสภาพอันหนึ่งซึ่งมีความรู้สึกไม่ใช่มันอยู่ที่บนศีรษะแล้วไม่ใช่มันอยู่ที่สมองพวกฝรั่งก็ถือมันอยู่ที่สมองเขาจะไปครอบที่หัวแต่มันมีความรู้สึกอยู่ในทั่วไปทั่วทุกแห่งทุกหนไป
ตัวความรู้สึกอันนั้นแหละตัวจิตคือความรู้สึกอันนั้นประสาทที่มันให้เกิดความรู้สึกอันนั้นเพียงแต่ว่าสำนักงานเข้ามาต่างหากเช่นที่สมองเขาเรียกว่าประสาทไปรวมในที่นั้นที่เรียกว่าสมองประสาทของให้เกิดความคิดความอ่านอะไรต่างๆมันมีที่จิตที่สุดไม่จบเหมือนกันเขาเรียนไม่จบเหมือนกันในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้ตามเป็นจริงจึงเป็นเหตุให้เกิดแก่เจ็บตายยังไม่รู้แล้วรอดที่สุดดังอธิบายมานี้อันนี้อวิชชาตัวนี้แหละมันเป็นเหตุให้เกิดสังขารต่อไปสังขารที่นี้นั่นหมายความมาถึงว่าอวิชชาเมื่อมีความรู้แล้วเมื่อไม่รู้แจ้งเห็นจริงดังอธิบายฟังมาแล้วมันจะต้องมาเกิดคือจะต้องตัวที่สนธิตัวปฏิสนธิเรียกว่าสังขารคือรูปสังขารคือมาก่อเป็นตนเป็นตัวเขาเรียกว่ารูปสังขารท่านหมายสังขารตัวนั้นสังขารปัญญาวิญญาณังเมื่อเกิดสังขารแล้วก็ตัววิญญาณตัวเก่านั่นแหละพูดซ้ำอีกวิญญาณตัวนั้นแหละมันมีความรู้สึกแค่ข่าวหนึ่งเมื่อตัวจิตเข้าตัววิชาตัวนั้นตัวอวิชชาก็คือตัวสังขารคือตัวจิตตัววิญญาณตัวนี้แหละที่มันไม่มีปัญญาเฉลียวฉลาดเทียบแหลมก็เลยเรียกว่าเพียงแค่ว่าวิญญาณแล้วครั้นี้อันตัววิชานั่นก็คือวิญญาณตัวนี้แหละมันไม่รู้เท่าเข้าใจตามจริงปัญญาไม่เกิดก็มาเรียกเอาตัววิญญาณเนี่ยเป็นตัววิชาอีกถ้าหากว่าเกิดความฉลาดเทียบแหลมรู้แจ้งขึ้นแล้วตัววิญญาณและตัววิชาตัวนี้กลับให้ตัวอวิชชาเนี่ยกลับเป็นวิชาเหตุนั้นวิญญาณตัวนี้แหละยังไม่ทันรู้แจ้งเขามีสังขารนั่นก็มาครองในสังขารคือก้อนนั่นแหละท่านเรียกว่าสังขารปัญญาวิญญาณังวิญญาณปัญญานามารูปังมันก็ถูกแล้วเนี่ยของเก่าเนี่ยมันมีทั้งรูปทั้งนามนั่นตรงนั้นเมื่อวิญญาณสังขารมีแล้วก็มีทั้งรูปทั้งนามนั่นวิญญาณปัญญานามารูปังเป็นนามรูปแล้วเป็นนามเป็นรูปขึ้นมาแล้วเป็นนามเป็นรูปแล้วก็เป็นอายตนะแล้วท่านี้เมื่อเป็นปัจจขาแห่งครบมูลบริบูรณ์ในเป็นตนเป็นตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็มีอายตนะท่านเองมีอายตนะแล้วก็มีภัตตะคือถ้ามีตาแล้วก็เห็นมีรูปมีหูแล้วก็มีจมูกมีเสียงกระทบของเขาก็เกิดภัตตะแล้วก็เกิดวิญญาณก็เกิดเวทนาคือความสุขความทุกข์แล้วก็เกิดอุปทานตัณหาเกิดตัณหาก็ทะเยอทะยานอธิบายกันเบื้องต้นแล้วก็เกิดเวทนาจรายตนะปัญญาพัทโธพัทธปัญญาเวทนาเวทนาปัญญาตัณหาอธิบายมาแล้วตัณหาปัญญาปาทนังเกิดอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเกิดอุปทานแล้วเป็นภพถ้าจะพูดกันแล้วมันเป็นภพมันจะปฏิสนธิอย่างอธิบายในเบื้องต้นมันเป็นภพขึ้นมาแล้วแต่นั่นท่านจะเป็นภพภายในเป็นภพตอนนี้ท่านหมายถึงภพอันตอนที่เกิดเป็นตัวเวลาจะออกคลอดหมายถึงว่าชาติชรามรณะโสกาภิเทวทุกขโทมนัสอุปายาตไปง่ายไปโตแล้วมีแต่ทุกข์ไปล้วนๆกันทุกหลายเรื่องหลายอย่างนี่ว่าถึงเรื่องอวิชชามีหลักอยู่อีกว่าท่านแสดงว่ากามวิชังตัณหาทิเนหังอวิชชาเกตังอธิบายข้อหลังนั่นอีกอวิชชาเปรียบเหมือนกันนาตัณหากรรมเปรียบเหมือนกันกับว่าพืชผลไม้ที่เราจะไปปลูกในนาตัณหาเปรียบเหมือนกับยางคือน้ำมันของเพชรเน็ตผลนั้นเช่นเราปลูกถั่วดินปลูกถั่วลิสงเนี่ยในถั่วลิสงมันต้องในเม็ดถั่วลิสงนะท่านอุปมาเปรียบมันก็กรรมคือสิ่งที่เรากระทำดีทำชั่วเรียกว่ากรรมทั้งนั้นเม็ดถั่วลิสงให้มาทันแห้งเรียกว่ายังมียาง
อันนี้มันตอนนี้มดเม็ดถั่วที่สงที่ไม่แห้งนั่นยังเป็นอย่างนั่นน่ะอันนี้อย่าไปปลูกในนาปลูกในที่ใดเกิดขึ้นหมดถ้าฟ้าฝนตกมามันชุ่มเย็นแล้วก็งอกขึ้นมาเลยถึงว่ากรรมเป็นเหมือนกันกับพืชผลตัณหาเปรียบเหมือนกับเหยื่ออวิชชาเปรียบเหมือนกับที่ดินที่เราจะต้องปลูกที่เราจะต้องเอาลงปลูกอวิชชาที่อธิบายไปนี่นั่นจึงได้ชื่อว่าเป็นภูมิของต้นภพชาติทั้งปวงหมดที่จะให้เกิดขึ้นมากรรมทั้งปวงหมดที่เราทำดีทั้งตัวผลทั้งหมดนั้นอันนี้แหละที่จะมาเกิดอวิชชาหมายความว่าทำดีนะจะมาถึงที่สุดก็ยังต้องอยากได้ดีอยู่อยากได้สุขได้ทุกข์อยู่เมื่ออยากได้สุขมันก็ต้องอยากได้ทุกข์ไม่เป็นธรรมดาคือกรรมทำทั้งสองอย่างนี้มันต้องเป็นคู่กันมีสุขก็ต้องมีทุกข์มีดีต้องมีชั่วถ้าทำทั้งสองอย่างอยู่ตราบใดนั้นยังไม่พ้นทุกข์เหตุนั้นการทำดีทั้งส่วนจึงเรียกว่ายังเป็นตัวพืชผลยังเป็นตัวเม็ดอยู่ยังเป็นเม็ดอยู่เมื่อมีเม็ดมันก็ต้องมียางเนี่ยนะเห็นนั้นตัววิชาตัวนี้น่ะจึงพยายามที่จะทำลายด้วยพิธีต่างๆดังอธิบายถึงภาคจิตน้ำไปลมเลือดตลอดถึงหลอดขันธ์หายตนะก็เพื่อทำลายตัววิชาตัวนี้เพื่อเข้าใจถึงวิชาตัวนี้พืชผลนั่นกรรมที่เราทำนั่นน่ะมันมีครบหมดในนั้นพอมีพืชมีผลนะเช่นว่าเม็ดถั่วดินเราเห็นเม็ดถั่วดินนั้นเราจะเข้าใจว่าไม่มีดอกก็เป็นไม่มีสิเถามันก็ไม่ใช่ไม่มีใบไม่มียอดไม่ได้ในเม็ดถั่วดินเม็ดนึงเอานั้นมันยังระบาดอยู่ถ้าเทียบทั้งเม็ดขนุนแล้วก็แล้วกันเม็ดขนุนเม็ดมะม่วงนั้นเราจะเข้าใจว่าไม่มีต้นมีลำไม่ได้ไม่มีดอกมีผลไม่ได้ถ้าเราเข้าใจว่าเม็ดขนุนต้นนั้นเราไปเห็นเขาแล้วว่าไม่มีต้นมีบากไม่มีต้นมีดอกไม่มีกิ่งมีง่าไม่มีผลนั้นเรียกว่ายังเป็นอวิชชาอยู่ถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าเม็ดขนุนเม็ดนี้น่ะมีทั้งต้นมีทั้งลำมีทั้งใบทั้งดอกทั้งผลครบหมดอยู่ในที่นี้ด้วยเหตุที่จะมาแยกแยะออกโดยอาการต่างๆอย่างที่อธิบายมาเลยเป็นธาตุจีนน้ำไฟลมโดยเป็นต้นอันนี้เรียกเรามาแยกออกให้เห็นต้นลำและดอกผลในต้นนั้นถ้าเราเห็นเราไม่มีแล้วเอาเถอะเผลอไม่ได้หรอกไปตกลงในพื้นดินแล้วไปถูกชุ่มเขาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวมันก็แตกเป็นรากออกมาให้ปรากฏเลยพอรากปรากฏเท่านั้นนี่แหละต้นเหตุที่จะเกิดอวิชชาที่จะเกิดทั้งขานวิญญาณอุปทานต่างๆเกิดไปจากเนี่ยแยกออกมาเป็นรากใช่ก่อนต่อนั้นก็กลายมาเป็นใบนั่นก็เป็นลำเป็นต้นเป็นลำต่อมาก็เลยเป็นกิ่งเป็นง่าขึ้นมาตลอดถึงว่าเป็นลูกเป็นผลดกมากกว่าเก่าเม็ดเดียวได้หลายผลกว่าเก่ามากกว่าเก่ามีเรื่องทำลายวิชาก็คือว่ามาแยกเพราะฉะนั้นแหละตัววิชาตัวนี้ถ้าหากมารู้เท่าเข้าใจแล้วมันเป็นเรื่องกระเทาะหรือเป็นเรื่องทำลายเม็ดขนุนเม็ดนั้นมันมาเกิดต่อไปอีกจึงอธิบายตามตะกากวกเวียนไปมาหลายเรื่องหลายอย่างเพื่อให้เข้าใจถึงเรื่องเหล่านี้อีกไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไกลอันนี้ตัววิชาแล้วถ้าหากมาเข้าใจอย่างนี้แล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันเป็นสัจธรรมความเกิดตั้งใจวิชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเกิดวิญญาณเกิดนามรูปมันเป็นเรื่องตัวสมุทัยคือเป็นบ่อเป็นเหตุให้เกิดนี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นู่นตัวสมุทัยเกิดแล้วก็ต่อไปตั้งแต่ภพชาติครามนาถโศกาไปเทวทุกข์ทุนตัวทุกข์มันอยู่ตรงจากนี้ไปหาภพชาตินี่ยังเป็นตัวสมุทัย
พอไปถึงภพชาติชรามรณะโศกาปริเทวทุกข์นั้นเป็นตัวทุกข์โดยแท้ถ้าหากไม่เห็นชัดคือแยกแยะออกอธิบายดังอธิบายมาในเบื้องต้นแล้วเรียกว่าเกิดวิชชาขึ้นมามันก็ไม่ตอบคือว่าทั้งขานวิญญาณนามรูปชรายตนะไม่มีหมดไปมันเป็นนิโรธมันเป็นเรื่องดับการดับเมื่อดับนั้นมันก็ไม่มีอะไรมีความดับก็มีความรู้เป็นคู่กันถ้ารู้แล้วมันก็ดับถ้าไม่รู้แล้วก็เป็นตัวสมุทัยมันเป็นคู่กันอย่างนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายทั้งเรื่องอริยสัจธรรมสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคราวนี้ถ้าหากไปรู้แล้วไปรู้คือปัญญาสมาธิเป็นตัวมรรคแล้วก็ดับเรียกว่านิโรธมรรคกับนิโรธเป็นคู่ทุกข์เมื่อไม่รู้ก็เลยเป็นเมื่อไม่รู้ก็เป็นอวิชชาอวิชชาก็เลยเป็นสมุทัยเพราะฉะนั้นถึงว่าการอธิบายธรรมะนั้นเป็นของละเอียดลึกซึ้งกว้างขวางมากหากเราไม่ตั้งใจคิดตรึกตรองจริงๆหรือว่าจับเนื้อความนี้ไม่ได้แล้วอาจจะเป็นเรื่องยุ่งถึงยังไงก็ขอให้ตั้งจิตให้มันอยู่ในเรื่องความสงบอบรมอย่าให้จิตงอกแงกวอกแวกไปมาตรงหน้าตรงหลังเราตั้งใจไว้อย่างนี้แล้วที่อธิบายไปทั้งหมดก็ไม่ผิดจากหลักนี้โดยเฉพาะสรุปรวมใจความแล้วก็คือว่าถ้าหากเห็นอันใดเป็นเครื่องละไม่ตะตมอันนั้นเป็นหนทางที่ถูกต้องบางคนนั้นเรียนรู้มากแต่ปฏิบัติไม่ได้หรือว่าไม่รู้แต่ว่าปฏิบัติได้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ เมื่อเข้าใจแล้วว่าอวิชชาคือต้นตอที่แท้จริงของทุกข์จะทำให้เราสามารถมองเห็นสุขและทุกข์ตามความเป็นจริงและเริ่มปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นได้เพื่อร่วมเดินทางบนเส้นทางแห่งปัญญานี้ต่อไปเชิญกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อธรรมอันเป็นแสงสว่างในครั้งหน้าขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ